ล่นไปด้านโน้นละมันหักหัวหักข้างบนไม่เป็นไรได้2 หน่วยเอาไปแกงใส่หน่อไม้นะแกงเปิดอีสานหรือแกงอ่อมหรือผัดใส่ไข่กำลังพอดีถ้าทำค้างดีๆเนี่ยก็โอเคมันจะตรงมันจะออกลูกตรงแล้วนี่ก็ปลูกแล้วก็เอาขึ้นต้นในพับเลยพับสายต้นพับเนี่ยต้นคากิภาษาญี่ปุ่นก็เรียกคากิสายพันธุ์นี้มันจะลูกฝาดเห็นมีหลายลูกเหมือนกันห้อยตรงแต่งถ้าจะทำค้างน่ะเครือเถามันเยอะแล้วทีนี้ทำให้ค้างมันหักแล้วก็เจอพายุไต้ฝุ่นก็เลยเอาขึ้นไปนู้นด้านนู้นมีอยู่3-4 ลูกเห็นอยู่แล้วก็ด้านนี้ก็มีเนี่ยด้านนี้ก็มีนะแล้วก็ตรงนี้ก็มีเล็กๆลูกเล็กๆเนี่ย